สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมในโกอินเตอร์นะครับก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่เน้นการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับหรือการวิเคราะห์กราฟนะครับซึ่งทาง Intergo เนี่ยก็มีช่องทางการติดตามคอนเทนต์มากมายนะครับผ่านทาง YouTube นะครับ Intergo Channel นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องทาง Intergo ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะครับสิ่งสำคัญของเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับก็คือกราฟรายเดือนนะครับผมซึ่งตอนที่ผมเริ่มทำรายการใหม่ๆเนี่ยตัวกราฟเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยงามแล้วนะครับผมคืออย่างที่เราเห็นกันในหน้าจอนะครับผมว่าตัวกราฟราคาทองเนี่ยมันลงมาต่อเนื่องเลยนะครับเป็นตั้งแต่เดือนมกรานะครับถึงตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับยังไม่มีสัญญาณบวกในรายเดือนเลยนะครับคือตอนแรกเดือนมกราเนี่ยมีสัญญาณบวกแบบทางของเดือนธันวามาแล้วทุกคนก็คิดว่าทองเนี่ยมาแน่นะครับผมต้นประมาณปลายปีแล้วมันก็เป็นแบบผมจะบอกให้เลยนะว่าทุกสิ้นปีหรือทุกต้นปีของราคาทองในประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับส่วนมากขึ้นนะครับเดือนมกรานี่มักจะขึ้นนะครับซึ่งในเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นสัญญาณเหมือนกันโอ้มาเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับเป็นสัญญาณสวยงามมากๆนะครับตัวราคาทองเนี่ยก็มีการปรับขึ้นนะครับในเดือนมกราเนี่ยปรับขึ้นในช่วงต้นเดือนนะครับก่อนที่จะโดนตบนะครับตบยับเลยนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนเป็นต้นมานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าราคาทองตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนขาลงนะครับก็คือแบบลงเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ขึ้นบ้างลงบ้างแต่ว่าส่วนมากจะเน้นลงมากกว่านะครับแล้วเราก็มีข่าวมากมายนะครับว่าทองจะนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งเราก็ยังไม่เห็นสัญญาณบวกสักทีจนกระทั่งนะครับในเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับราคาทองก็ได้ทำสัญญาณบวกแรกในรอบ3เดือนแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เราคาดหวังอะไรนะครับก็เหมือนกับเดือนธันวาคมเราคาดหวังการขึ้นนะครับผมและถ้าใครนะครับเทรดทางเทคนิคอลมานานนะอาจจะรู้จักแพทเทิร์นนี้นะครับที่ผมวงกลมอยู่แพทเทิร์นนี้นะผมเป็นเก็บความรู้เล็กน้อยแล้วกันแพทเทิร์นนี้ใช้บ่อยมากในการเข้าซื้อเข้าขายนะครับแล้วผมก็ใช้เป็นอันดับแรกๆเลยในการดูว่าเราจะเข้าซื้อหรือยังไงดีความมั่นใจเรามีเท่าไหร่ผมใช้แพทเทิร์นนี้แบบค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เรียกว่าแพทเทิร์นengulfing นะครับผมอันนี้ผมเสิร์ชทาง Google ให้เลยนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเป็นหน้าตาของการที่ราคาทองเนี่ยการที่ราคาเนี่ยร่วงลงมาตลอดนะครับแล้วก็ร่วงลงมาทุกคนฝั่งเซลล์ก็คิดว่าลงนะครับจนกระทั่งมีแท่งนะครับแท่งเปลี่ยนใจนะครับเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือจู่ๆแท่งเขียวเนี่ยสวนขึ้นมานะครับอันนี้ก็ใช้ได้กับขาขึ้นเหมือนกันนะครับเช่นเราซื้อมาโดยตลอดนะครับมั่นใจการซื้อตลอดแล้วเราก็คิดว่ามันจะขึ้นทำนิวไฮต่อเนื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยราคาโดนตบมานะครับอันเนี้ยถ้าเราประมาณนี้เราตามเทรนมาตลอดแล้วโดนแท่งสวนมาเนี่ยนะครับแท่งที่ค่อนข้างใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยเราจะเรียกแพทเทิร์นนี้ว่า engulfing นะครับผมซึ่งเป็นแพทเทิร์นที่ค่อนข้างยอดนิยมมากๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นแพทเทิร์นหยุดนะครับหยุดเทรนหยุดอะไรต่างๆนานานะครับผมให้แบบชะงักเลยทีเดียวนึกภาพนะครับว่าสมมติว่าเราขายมาโดยตลอดนะครับเราช็อตเซลล์มาโดยตลอดนะครับแล้วเราก็คิดว่ามันจะลงต่อเนื่องปรากฏว่าโดนแท่งนี้สวนมาเนี่ยครับบางทีถ้าเราต้นทุนตรงนี้นี่คือหน้าซิดเลยนะครับผมหรือถ้าต้นทุนที่แบบมาโดยตลอดเนี่ยจากที่บวกมา100 กว่าบาทนะสมมตินะครับขึ้นมาแท่งหนึ่งก็อาจจะเหลือแบบ70 60 70อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ส่งผลทางจิตวิทยาได้นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วนี้ก็เป็นกราฟราคาทองคำรายเดือนที่ผมมาวงว่าเป็นสถิติของมันเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ย pattern engulfing เนี่ยมี win rate อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับผมถือว่าเยอะมากนะครับประมาณ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 60-70% นี่แหละผมไม่แน่ใจแต่ตัวเลขมันประมาณนี้นะครับผมก็คือหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราเจอแพทเทิร์นนี้เนี่ยแล้วเราซื้อตามนะมีโอกาสที่เราจะถูกทางเนี่ยถึง70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นที่ผมบอกเลยว่าเป็นยอดนิยมมากๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยผมมาวงให้ดูนะครับเป็นตามสีเขียวไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมวงให้อีกทีหนึ่งก็คือถ้าเราเห็นแพทเทิร์นนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นกราฟมันตั้งแต่
เดือนเป็นต้นมานะครับคือลงมาปั๊บมีแท่งสวนมาใหญ่พอๆกับแท่งก่อนหน้านะครับใหญ่พอกับแท่งก่อนหน้าก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับผมขึ้นเป็นแท่งใหญ่เลยนะครับผมขึ้นเป็นแท่งเท่านี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่าแท่งคอนเฟิร์มนะผมพูดต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูกราฟสดดีกว่านะครับสังเกตนะครับราคาย่อๆมานะครับมีแท่งใกล้ๆกันเนี่ยอันนี้เรียกว่า engulfing นะครับแท่งต่อมาเนี่ยขึ้นเป็นคอนเฟิร์มนะครับขึ้นต่อนะครับผมแท่งนี้เราจะค่อนข้างคาดหวังระดับหนึ่งเพราะว่าเมื่อเราเห็นแพทเทิร์นแล้วเนี่ยเราต้องจริงเราก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่าแพทเทิร์นถึงมันจะมีโอกาสชนะถึง 70% แต่ว่ามันก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนึกออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคนหลายท่านเนี่ยอาจจะมารอแท่งคอนเฟิร์มตรงนี้เพื่อซื้อตามนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่มีหลายวิธีนะกลยุทธ์ในการเล่นแพทเทิร์นนี้นะครับมีตั้งแต่เห็นปั๊บเข้าเลยนะครับคือลงมานะครับแดงมานะครับมีแท่งสวนขึ้นไปปั๊บนะครับเข้าเลยนะครับ NT นะครับเข้าเลยปั้งนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเราคัดลอสเนี่ยอยู่ตรงใต้สุดของแท่งเลยนะครับบางทีเราก็ถ้าเรารับลอสได้เนี่ยเราก็สามารถเข้าได้ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีแรกวิธีที่2เราก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเฟลก็ได้นึกออกใช่ไหมครับแต่คือมันก็จริงมันก็เฟลมันก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับผมพูดเลยว่าส่วนมากเราก็จะได้ขาขึ้นระดับหนึ่งนะครับก่อนที่อาจจะโดนตบลงอะไรก็แล้วกันมานะครับผมแต่ว่าณจังหวะนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรากลัวเฟลบางทีเราอาจจะไปรอแท่งคอนเฟิร์มอีกสัก1แท่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับว่าคนเขาเห็นเหมือนกับเรานะครับอะไรอย่างนี้คนเขาเห็นเหมือนกันเขาซื้อตามเรากันมาอะไรอย่างนี้พอเราเห็นแท่งนี้ปั๊บเราจะเข้าได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตามเทรนไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คัดลอสจะยากนิดนึงแต่ว่าก็อาจจะเพิ่มความมั่นใจนักลงทุนได้นะครับผมเรามาดูตัวอย่างต่อนะครับอันนี้เป็นกราฟรายเดือนนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะดูแบบมันไม่เหมือนกับที่ในภาพเลยแต่ว่าความหมายคล้ายๆกันนะครับคือราคาปรับตัวลงมาตลอดนะครับ1 2 3 4นะครับผมแล้วก็มีแท่งตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้านะครับอาจจะปิดไม่เต็มแท่งไม่ได้สวยงามนักนะครับซึ่งพอปิดไม่เต็มแท่งก็เนี่ยครับก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนแต่มันก็มีสัญญาณขึ้นนะครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นแท่งคอนเฟิร์มแล้วคือขอให้มันเป็นสัญญาณในทางเดียวกันเนี่ยถือว่าคนเขาเห็นเหมือนกันแล้วแท่งต่อมาก็เป็นบวกได้นะครับผมอย่างที่อันนี้ก็ขึ้นนะครับ 2-3 เดือนนะครับผมต่อมานะครับผมอันนี้จะให้ดูนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงกับแพทเทิร์นที่เรากำลังเจอณปัจจุบันนะครับอันนี้สวยมากนะครับอันนี้เกิดตรงต้นปีนะครับต้นปี2016มั้งครับประธานาธิบดีทำรับตำแหน่งครั้งแรกเดือนประมาณมีนานะครับผมผมไม่แน่ใจเดือนเท่าไหร่แต่ช่วงประมาณเท่านี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็ลงมาโดนตบลงมาตลอดนะครับเพราะว่าตอนนั้นอเมริกาเกตเกนนะครับคือทุกคนแบบอเมริกาสุดจริงทุกคนหันไปซื้อดอลลาร์กันเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งมีแท่งนี้เกิดขึ้นครับหรือแท่ง engulfing ที่เราได้กล่าวกันในต้นคลิปนะครับพอแท่งนี้เกิดปั๊บนะครับรุนแรงมากนะครับแท่งต่อมาคอนเฟิร์มให้เห็นเลยนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับผมมีตรงนี้อีกนะครับตรงนี้ก็มี engulfing นะครับแล้วก็แท่งต่อมาก็คอนเฟิร์มนะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างมากเลยนะครับอันนี้ในระดับในระดับเดือนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าแพทเทิร์นเหล่านี้เกิดได้ในตั้งแต่ระดับชั่วโมงระดับนาทีก็เช่นกันนะครับซึ่งตรงนั้นก็มีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงเช่นกันแต่ผมพูดเลยว่าพอมันเกิดบ่อยเนี่ยบางทีมันก็มีโอกาสพลาดได้นะครับในไทม์เฟรมเล็กๆแต่ถ้าเป็นไทม์เฟรมใหญ่ๆอย่างเช่นระดับเดือนระดับสัปดาห์เนี่ยหรือระดับวันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่คือเพราะว่าเป็นพอระยะไทม์เฟรมที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ยครับคือมันทำให้คนหลายคนสามารถเห็นพร้อมกันได้นึกภาพบอกสมมติว่ารายมันอย่างเงี้ยครับหรือรายเดือนอย่างเงี้ยพอปิดเดือนปั๊บเนี่ยคนมาดูวันที่2ที่3ก็ยังเห็นวันที่4ที่5ก็ยังเห็นแต่นึกภาพว่าถ้ามันไปปิดในรายนาทีหรือรายชั่วโมงเนี่ยบางทีเห็นปั๊บใช่ไหมครับคนแรกเห็นชั่วโมงนั้นเห็นคน 3-4 ชั่วโมงถัดมาเนี่ยบางทีมาเห็นตอนที่มันเกิดไปแล้วเขาก็เลยไม่ได้ทำแอคชั่นอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยการที่แพทเทิร์นพวกนี้เกิดในระดับใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถมีตั้งสมมติฐานเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะต้องเริ่มเห็น
สมมติวันนี้วันที่5นะครับก็วันที่6วันที่7ก็อาจจะเริ่มเห็นนึกออกไหมครับแล้วเห็นราคาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ไปไหนคนก็อาจจะเริ่มตัดสินใจเข้ามาก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแพทเทิร์นตรงเนี้ยยิ่ง time frame ใหญ่ๆยิ่งค่อนข้างแม่นนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยยิ่งเราดูกราฟที่มันค่อนข้างมีระยะเวลาที่มันค่อนข้างนานเมื่อไหร่นะครับยิ่งแม่นกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะว่ามันการันตีคนเห็นเหมือนกันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับประมาณนี้แล้วมันอย่างที่บอกนะครับอย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับถ้าเราเห็นแพทเทิร์นนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราคาดหวังก็คือแท่งคอนเฟิร์มนะครับเป็นแท่งเขียวชะอุ่มนะครับเป็นแท่งเขียวผมชอบเรียกเขียวแต่คือมันอาจจะฟ้าอะไรเงี้ยแต่ผมแบบให้เป็นสัญญาณบวกแล้วกันเป็นแบบสัญญาณบวกที่ค่อนข้างสวยงามนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าใครเล่นแพทเทิร์นนี้ก็จะคาดหวังอะไรแบบนี้และถ้าใครยิ่งเล่นทางเฟรมใหญ่ๆเนี่ยระยะมันจะยิ่งได้เยอะมากๆเขาจะยิ่งแบบไบแอดระดับหนึ่งนะครับและอย่างที่บอกอันนี้เป็นสัญญาณแรกในรอบ3เดือนเลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าในเดือนพฤษภานะครับทองคำเนี่ยน่าจะนะครับผมบอกเลยโอกาสสูงนะครับที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือนั่นเลยนะครับไบแอดเต็มที่เลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วอย่างนี้เราจะเทรดยังไงดีนะครับผมก็ถ้าใครเล่นระดับใหญ่ๆหรืออยากซื้อทองเก็บอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นจังหวะนะครับเพราะว่ามันมีเวลาให้เราคิดอีกเยอะเลยเดือนนี้ประมาณผมให้ครึ่งเดือนนะครับคือสมมติว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้วันที่5เนี่ย6 7 8คนเริ่มเห็นเขาจะเริ่มแบบมาหาจุดเข้าแล้วก็ได้นะครับตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่นะครับผมจากที่ผมได้ทำข้อมูลมานะครับสมมติว่าใน1เดือนเนี่ยมีสัก4อาทิตย์นะครับสมมติว่ามี4อาทิตย์นะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆนะครับทิกเล็กๆน้อยๆนะครับสมมติเราเห็นสัญญาณบวกระดับนี้นะครับผมมีให้เลือกเลย1 2 3 4นะครับ4อาทิตย์เนี้ยเราเข้าอาทิตย์ไหนดีนะครับถ้าใครได้ตามคลิปก่อนๆมาเนี่ยอาจจะพอเริ่มจะพอแกะได้นะครับว่าผมจะบอกเสมอว่าช่วงอาทิตย์ท้ายๆเนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างส่งผลที่สุดนะครับของทุกไทม์เฟรมเลยตั้งแต่เดือนสัปดาห์วันอย่างวันเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงใกล้ๆปิดตลาดนะครับประมาณช่วงประมาณ2 ทุ่มขึ้นไปนะครับสำหรับตัวทองคำนะครับหรือว่าถ้าเป็นในตลาดหุ้นเนี่ยเราจะพอทราบดีประมาณบ่าย2 ถึง 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยครับโหก็จะเป็นจุดที่แบบคนมานั่งลุ้นกันว่ารายวันจะปิดยังไงนะครับเช่นกันนะครับรายวันก็จะมีช่วงก่อนปิดตลาดนิดนึงนะครับรายสัปดาห์ก็จะเป็นช่วงวันพฤหัสกับศุกร์นะครับรายเดือนก็เช่นกันก็จะเป็นช่วงอาทิตย์กลางๆถึงปลายอาทิตย์นะครับเป็นกลางๆเดือนถึงปลายเดือนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าถ้าเราคาดหวังนะครับเราคาดหวังการขึ้นของราคาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมเรานึกภาพว่าถ้าเราจะจินตนาการอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณมันมีเดือนหนึ่งมี4อาทิตย์เนี่ยเราคาดหวังกราฟวีคเป็นยังไงครับเราจะแบบให้มันขึ้นอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยโอ้ก็แบบอันนี้ก็ถือว่าโหดนะครับถือว่าวิ่งกันโหดมากซึ่งมันก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมบอกเลยมันเป็นไปได้ถ้ามันจะขึ้นทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าอันนี้ผมต้องขอว่ามันเป็นสัญญาณในช่วงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดแบบในช่วงเนี้ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าจะขึ้นทุกอาทิตย์เลยเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าซูเปอร์เทรนนะครับหรือว่าเป็นเทรนที่ค่อนข้างแข็งแรงหรือชัดเจนมากๆแต่ณจังหวะนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของการพักตัวของราคาทองเนี่ยเพิ่งเป็นเริ่มต้นการเป็นสัญญาณบวกครั้งแรกเนี่ยคือคนผมรับรองได้เลยว่ามันไม่ได้มีใครทั้งตลาดมั่นใจว่าทองแบบจะขึ้นแบบจริงจังขนาดนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเริ่มเป็นแง่ดีอะไรกันแล้วแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายท่านหรือว่าอีกหลายกลุ่มเนี่ยที่อาจจะยังแบบไม่เชื่อไม่อะไรนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวในกราฟสัปดาห์เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสวยงามขนาดนั้นอาจจะขึ้นสัปดาห์แรกแล้วก็ลงสัปดาห์2แล้วมาขึ้นสัปดาห์ท้ายๆเนี่ยผมว่าเป็นปรับที่ค่อนข้างน่าจะเวิร์กสุดนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ผมให้มาเน้นตรงที่สัปดาห์ท้ายๆดีกว่าถ้าใครแบบกลัวเข้ามาแล้วนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่ากลัวว่ามันจะมีความผันผวนในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยผมแนะนำเลยประมาณสัปดาห์ท้ายๆนะครับกลางถึงท้ายเนี่ยค่อยๆเก็บตรงนั้นก็โอเคนะครับแต่ว่าจากสถิติที่ผมทำมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์ประมาณต้นสัปดาห์นะครับประมาณต้นเดือนนะครับต้นเดือนเนี่ยราคามักมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงก่อนนะครับผมประมาณนั้นดังนั้นถ้าใครอยากได้ต้นทุนดีๆเนี่ยก็อาจจะมาเล็งๆประมาณเนี่ยต้นเดือนในแถวเนี้ย
แถวๆช่วงนี้นะครับหรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับอันนี้ก็มีโอกาสได้ราคาที่ดีได้นะครับแล้วก็เรามาลุ้นกันนะว่าในปลายเดือนนะครับประมาณช่วงประมาณวันที่15 ถึง 30เนี่ยราคาจะสามารถปรับตัวขึ้นตามที่เราคาดหวังได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับก็คือไปรอครับปลายเดือนกลางถึงปลายเดือนนะครับปลายเดือนในช่วงเงินเดือนออกพอดีนะครับอาจจะมีคนแบบเงินเดือนออกเก็บทองก็อาจจะเพิ่มวอลุ่มให้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็พูดขำๆนะครับแต่มันก็มีจริงๆนะครับผมบางคนเป็นใช้กลยุทธ์แบบ DCA ทองคำอย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็ไป DCA ตอนเงินเดือนออกอันนี้ก็มีผลนิดนึงนะครับ โอเคตามนั้นนะครับก็คือรายเดือนเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าแพทเทิร์น Engulfing นี้เนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับลองมาลุ้นเดือนพฤษภาคมกันซึ่งผมก็ค่อนข้างคิดในเชิงบวกนะครับว่าราคาทองน่าจะปรับขึ้นต่อนะครับผมมาสู่กราฟรายสัปดาห์กันบ้างนะครับรายสัปดาห์เนี่ยเราก็ต้องมาเปิดดูกันก่อนว่าอย่างที่ผมบอกว่าแบบถึงแม้ว่าราคาทองในช่วงประมาณเนี่ยเดือนที่ผ่านมาจะปิดมาก็ตามแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันลงมา3 เดือนแล้วการที่เราจะสามารถสลายแนวโน้มขาลงได้หรือมุมมองขาลงให้หมดไปได้เนี่ยมันต้องดูหลายๆอย่างนะครับอย่างตัวเนี้ยก็ยังติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นเทรนไลน์นะครับกับแนวต้านช่วงบริเวณนี้นะครับประมาณ 1,800 เนี่ยก็ที่ราคาเนี่ยไม่สามารถทะลุขึ้นไปสักทีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโซนแนวต้านที่ค่อนข้างหนานะครับนี่นะครับผมสังเกตนะครับเนี่ยมีหลายจุดเลยนี่มีการเนี่ย1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับผมแถวๆเนี้ยโดนตบกันมานะครับตรงนี้ก็พยายามราคาทองเนี่ยก็พยายามจะขึ้นไปทดสอบหรือขึ้นทะลุหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่รอดสักทีนะครับแล้วก็ยังมีเทรนไลน์กดอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องอาศัยการยืนฐานของราคานิดนึงนะครับก็คืออาจจะให้ราคาทองเนี่ยเขาสวิงแถวๆนี้ก่อนแต่ว่าไม่ทำอะไรที่แบบน่าเกลียดหรือลงไปลึกอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าให้เขาสวิงเป็นไซด์เวย์สักพักนึงก่อนนะครับให้คนที่ขายตรงเนี้ยรู้สึกว่าทำไมมันขายแล้วมันไม่ลงไปให้เราซื้อสักทีนะครับคือให้มันยืนอยู่แถวเนี้ยสักพักนึงนะครับหรืออย่างที่ผมบอกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยแหละแล้วราคาทองเนี่ยอาจจะขึ้นมาอีกประมาณไปกลางๆเดือนก็ได้เพราะสัญญาณระดับเดือนมันออกมาแล้วนะครับอันนี้รอเขาแป๊บนึงนะครับก็อันนี้ถ้ายังมองขาขึ้นอยู่แล้วก็อาจจะรอการยืนราคาแล้วถ้าทะลุ 1,800 แล้วยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยจะสวยเลยนะครับผมตอนนี้อาจจะติดขัดอยู่นิดนึงนะครับซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของต้นเดือนด้วยนะครับก็ต้องรอกันต่อไปว่าในสัปดาห์นี้นะครับตัวราคาทองเนี่ยจะมีการปรับตัวหลุดหรือว่ายังสามารถยืนอยู่แถว1780 1,700 ได้1,770 ได้อีกหรือไม่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นกันไปนะครับมาสู่กราฟเดลี่กันอันนี้ก็แพทเทิร์นนี้ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเป็นแพทเทิร์นดับเบิลบอททอมนะครับหากใครไม่ได้ติดตามก็เดี๋ยวฝากไปติดตามคลิปก่อนๆได้นะครับก็คือแพทเทิร์นนี้เนี่ยเราจะเอาระยะของการพักตัวตรงนี้นะครับเป็นมองว่าเป็น1นะครับแล้วขึ้นไปเลยนะครับเป็น1ตรงนี้อันนี้เป็นระยะของการทำกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ1835นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มานะครับยังไม่มาแล้วก็เราก็กำลังคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นเน็กไลน์หรือเปล่านะครับเน็กไลน์มาพักตัวเน็กไลน์แล้วเตรียมขึ้นต่อหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็ขึ้นไปมันลงไปทดสอบประมาณ1760แล้วที่ตอนนั้นเราบอกว่าเป็นแนวรับที่แบบถ้ามาเนี่ยคือต้องเก็บเลยคืออย่างน้อยต้องมีของไว้นิดนึงสังเกตว่ามาเนี่ยมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ดีดขึ้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือให้มองไว้นะครับว่าตรงเนี้ยก็ยังมีโอกาสที่แพทเทิร์นดับเบิลบอททอมเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับว่าอาจจะไปต่อได้นะครับผมอันนี้ก็ในส่วนของกราฟเดลี่นะครับผมมาสู่ในส่วนของตัว H4 บ้างนะครับ H4 ก็ไม่มีอะไรนี้ผมก็เป็นการตีแนวรับแนวต้านคร่าวๆให้ดูนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็เป็นแนวรับใหญ่นะครับประมาณ1755 1760ก็ลงมานะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยราคาก็มีการตกลงมานะครับมีการตกลงมาตอนทดสอบแนวต้านเดิมมา1790 ถึง 1795นะครับลงมาเนี่ยโดนแนวรับพอดีนะครับ1770แล้วก่อนที่จะแบบเริ่มปรับตัวขึ้นไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาตรงเนี้ยที่มารับคนเนี่ยเขามารับกันหมดหรือยังนะครับคือถ้ารับกันหมดแล้วเนี่ยก็อาจจะปรับขึ้นต่อได้แต่ถ้ายังไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะปรับตัวลงนะครับแล้วถ้าทะลุเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารอแถว
1760 1755แถวนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับแต่ตอนนี้เราก็ใช้แนวรับนี้ไปก่อน1770นะครับจะแถวนี้นะครับถ้ายังรับไหวเนี่ยผมคิดว่าก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเล่นกรอบด้านบนได้นะครับคือเล่นกรอบนี่นะครับประมาณ177011เนี่ยไปอย่างนี้ไปสักพักนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับกราฟวีที่ผ่านมาครับที่เราบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันติดแนวต้านใหญ่อยู่นะครับการที่จะทำให้ขาเซลล์หรือขากดลงเนี่ยเริ่มอ่อนแรงได้ก็คือต้องยืนนะครับไม่ต้องยืนไม่ก็ต้องลงให้เขา TP ให้ได้นะครับคือถ้ายืนเนี่ยเขาก็จะเลือกขายไม่ลงก็อาจจะไม่ช็อตต่อแล้วเนี่ยแต่ถ้าลงไปเลยบางทีเขาอาจจะตัดสินใจ TP หรือว่าทำกำไรบางส่วนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือโดนตีขึ้นไปเลยเขาจะคัดลอสกันนะครับถ้าคัดลอสกันเนี่ยเราก็โอเคฝั่งซื้อก็จะเริ่มแบบได้เปรียบขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับในเดือนในสัปดาห์นี้นะครับในต้นสัปดาห์นี้โอเคนะครับผมเรามาดู time frame กันย่อยๆบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับtime frame นี้นะครับก็ที่จริงก็ไม่ได้ต่างจากที่แล้วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็มีแนวรับที่แนวรับแรกนะครับสำหรับการลงครั้งนี้ก็คือแนวรับแถวๆนี้ครับก็ประมาณ1770นะครับต่อไปนะครับก็อยู่ในโซนตีแบบหยุดต่ำสุดไปเลยนะครับก็คือ1760 1755ก็แถวๆนี้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าตัวราคาทองเนี่ยจะสามารถยืนอยู่แถว1770ได้ต่อหรือไม่นะครับหรือว่าจะโดนตบทะลุลงมาก็ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้หมดนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาต่อเรื่องที่หลายคนก็สนใจเหมือนกันนะครับก็เป็น immediate wave นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ก็คือตรงนี้เราอยู่ในไม่4ก็จบ A แล้วนะครับการที่จบ4เนี่ยก็สามารถขึ้นต่อเวฟ5ได้เลยนะครับซึ่งเวฟ5เนี่ยก็จะทำ all time high ตอนนั้นผมวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,100 ทุ่นๆนะครับก็คือขึ้นไปทำ all time high ใหม่นะครับนิดนึงไม่แน่ใจ 2,100 หรือ 2,200 นี่แหละนะครับผมวัดใหม่ดีกว่าประมาณ2250นะครับ2250นี่นะครับประมาณ 61.8% นะครับของเวฟ3วัดจาก3นะครับวัดจากฐานเวฟ3นะครับขึ้นมาจุดสูงสุดเวฟ3แล้วก็ลงมา4นะครับถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันจบ4จริงๆนะครับก็จะได้ระยะเวฟ5ที่ประมาณ2250นะครับอันนี้ก็ในเชิงของ immediate wave นะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นกราฟสัปดาห์ด้วยราคามันยังไม่ได้ไปไหนมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟตัวรายวันกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ทำเฟรมย่อยมาหน่อยตัว H4 นะครับอย่างที่ถ้าใครคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ชี้ไปพอดีนะครับว่าเป็น ABC นะครับผม ABC แล้วตรงนี้ C จบหรือเปล่าตอนนั้นผมบอกว่าอาจจะแถว1750นิดๆตรงแถว 61.8 ปรากฏว่ามาไม่ถึงนะครับก็ปรับตัวขึ้นไปก่อนตรงนี้เป็น ABC หรือเปล่าตรงนี้ถ้าจบ ABC จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาทองเนี่ยจะปรับตัวขึ้นเวฟ3ต่อได้นะครับแต่เอาจริงโดยส่วนตัวผมคิดว่า correction มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A ก็ได้นะครับแล้วตรงนี้อาจจะขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็น B นะครับเรารอ C แถวเดิมนี่แหละแถวเนี่ย1750 1760ในนี้นะครับเพื่อรอมันตั้งตัวนะครับเป็นไซด์เวย์แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็เป็นในโซนเอเรียที่ผมได้พิจิกไว้แล้วกันนะครับว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าปรากฏว่าตรงนี้มันจบ4จริงๆแล้วตรงนี้อาจจะเป็น1นะครับแล้วก็พัก2เราเตรียมตัวขึ้น3เลยก็ได้ครับเป็น1ของ3นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับว่าตัวราคาทองเนี่ยมันจะลงเอยแบบไหนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้ผมจะบอกเลยก็คือว่าในกราฟเตือนเนี่ยสัญญาณมันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอซื้ออะไรแถวๆเนี่ยช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็มีอันนึงที่น่าสนใจนะครับที่อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ราคาดีขึ้นมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับตัวนะครับตัวปฏิทินข่าวนะครับซึ่งเดือนนี้เป็นต้นเดือนนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือนนะครับซึ่งสัปดาห์ต้นเดือนเนี่ยก็มีสิ่งที่เรานัดกันมาโดยตลอดนะครับก็คือนี่นะครับก็คือ non farm นะครับ non farm ก็เป็นตัวเลขที่ก็ใช้มาตลอดในการเทรดพวก currency หรือแม้แต่ว่าเป็นพวกทองคำนะครับก็เกี่ยวกับ
ดอลลาร์โดยตรงเลยเกี่ยวกับ USD โดยตรงเลยอันนี้ก็จะค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยในช่วงนี้ทางอเมริกาก็ค่อนข้างเคลมนะครับว่าตัวเองเนี่ยฟื้นฟูมาเต็มที่แล้วการจ้างงานกลับมาเต็มแน่นอนในปีนี้ก็เลยยิ่งทำให้คนเนี่ยคาดหวังว่าตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาเนี่ยในศุกร์นี้นะครับในศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับหรือในสัปดาห์นี้น่าจะออกมาดีนะครับถ้าทุกคนคาดหวังการออกมาดีเนี่ยสังเกตนะครับในการ forecast เนี่ยหรือการคาดหวังของตลาดเนี่ยเขา forecast มาว่าโหดีหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับจาก 916K เนี่ยมาเป็น990นะครับส่วนอันนี้ก็อัตราการว่างงานนะลดลงก็ดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าการคาดหวังมันออกมาขนาดนี้ตัวราคาทองเนี่ยจะไม่แปลกใจเลยที่จะโดนกดดันนะครับหรือว่าถ้าณจังหวะนั้นมันประกาศออกมาดีเนี่ยราคาทองอาจจะมีการแบบพักตัวก็ได้พักตัวระยะสั้นๆแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการพักตัวของข่าวหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยแบบยาวนานเพราะข่าวพวกนี้ส่วนมากเล่นกันชั่วโมง2 ชั่วโมงก็จบแล้วครับถ้าปัจจัยพื้นฐานยังคงเหมือนเดิมนะครับราคามันก็ไม่ได้ปรับไปไหนไกลขนาดนั้นนะครับถือว่ามันออกมาดีมากๆนะครับถ้าสมมติว่าราคาตัวการจ้างงานของอเมริกาเนี่ยออกมาดีมากๆนะเราอาจจะเห็นการลงมาทดสอบนะครับทดสอบแถวๆนี้แนวรับอะไรอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นโอกาสนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซื้อมาแต่แรกนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับก็จังหวะนี้ผมก็บอกเลยในอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับอีกวันนี้วันพุธนะครับคลิปนี้ลงวันพุธเย็นๆครับอีกวัน2 วันนะครับอีกประมาณ2 วันก็เราอาจจะมีโอกาสนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าใครรอโอกาสช้อนซื้อทองคำอยู่ก็ตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงครับรายการนี้ก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้แนวโน้มการเข้าซื้อเข้าขายไปในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าตัวราคาทองคำเนี่ยจะสามารถเบรกขึ้นไปทะลุ 1,800 ได้หรือไม่ผมนี่ติดมาค่อนข้างสักพักแล้วนะครับประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าด้วยราคาในคารายเดือนเนี่ยมันค่อนข้างบวกด้วยนะครับตรงนี้ก็มีลุ้นนะครับว่าถ้าเบรก 1,800 เมื่อไหร่เนี่ยเราน่าจะได้เห็นการขึ้นต่อเนื่องของราคาทองคำนะครับตามสถิติเลยนี่ครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้เราคาดหวังอย่างน้อยเนี่ยสมมติใครเล่นสั้นเนี่ยซื้อเอาเดือนนี้ขายปลายเดือนก็ยังดีนะครับผมสมมติว่าถ้าเรามั่นใจการขึ้นนะโอเคประมาณนั้นนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ